ผมแน่ใจว่าไม่มีแรงพยายามใดที่เราช่วยเหลือผู้ที่กำลังอยู่ในความเศร้าหมองแล้วจะไม่ได้รับรางวัลกลับคืนมาในรูปหนึ่งรูปใดรางวัลไม่ได้มาจากผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือเสมอไปแต่มันจะมาจากแหล่งหนึ่งแหล่งใดๆก็ได้ผมสงสัยอย่างยิ่งว่าจะมีใครได้ประโยชน์ที่มาจากตัวตนอีกคนหนึ่งของเขา ได้ตราบนานเท่าที่เขายังคงมีความโลภและตระหนี่ความอิจฉาและความกลัวแต่ถ้าผมสรุปเรื่องนี้ผิดผมก็ยังคงได้รับการยกย่องแบบไม่ปกติของการเป็นผู้ที่ได้พบความสุขสงบทางใจและความสุขผ่านมุมมองที่ฟังดูไม่มีเหตุผลนั้นดังนั้นผมจึงยอมที่จะผิดแล้วมีความสุข ดีกว่าจะถูกแต่ไม่ผาสุกทว่ามุมมองนี้ไม่ผิดหรอกตราบนานเท่าที่ผมยังคงเข้ากันได้ดีกับตัวตนอีกคนหนึ่งของผมแล้วก็ผมสามารถหาสิ่งของที่เป็นวัตถุใดๆทุกอย่างที่จำเป็นมาได้ยิ่งกว่านั้นผมสามารถพบความสุขและความสุขสงบทางใจได้คนเราจะสามารถสำเร็จผลใดๆได้มากไปกว่านี้อีกล่ะ แรงจูงใจเพียงประการเดียวที่ทำให้ผมเกิดแรงบันดาลใจที่จะเขียนหนังสือเล่มนี้คือความปรารถนาอันจริงใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่นโดยการแบ่งปันแก่พวกเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่พวกเขาอาจจะเตรียมตัวยอมรับโชคลาภมโหฬารอันน่าทึ่งที่ได้กลายมาเป็นของผมณเวลาที่ผมค้นพบตัวตนอีกคนหนึ่ง โชคลาภนี้เป็นสิ่งที่ให้ความสุขและไม่สามารถวัดได้ในรูปของวัตถุหรือเงินทองเพียงอย่างเดียวเพราะว่ามันยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งที่สิ่งเช่นนี้เป็นตัวแทนโชคลาภด้านวัตถุและเงินทองเมื่อถูกลดลงให้อยู่ในรูปที่เคลื่อนไหวได้มากที่สุดจะวัดได้ในรูปของบัญชีสมดุลของธนาคารบัญชีสมดุลธนาคารไม่แข็งแกร่งกว่าธนาคาร โชคลาภอีกประเภทหนึ่งที่ผมพูดถึงนี้สามารถวัดได้ไม่เพียงในรูปของความสุขสงบทางใจและความพออกพอใจแต่ยังปรากฏขึ้นมาในรูปของสิ่งที่ได้จากการสวดภาวนาอีกด้วยตัวตนอีกคนหนึ่งของผมได้สอนผมให้มุ่งสมาธิไปสู่จุดมุ่งหมายแต่อย่าสนใจในเวลานี้ว่าจะได้แผนอะไรมาจากการสวดภาวนาอธิษฐาน เพื่อจุดมุ่งหมายนั้น ผมไม่ได้กำลังแนะนำว่าวัตถุธาตุอาจจะได้มาโดยไม่ต้องมีแผน สิ่งที่ผมกำลังพูดก็คือว่าพลังที่แปลงความคิดหรือความปรารถนาทั้งหลายของคนเราให้กลายเป็นความจริง มีแหล่งกำเนิดอยู่ในปัญญาไร้ขีดจำกัด ซึ่งรู้แผนมากกว่าผู้ที่กำลังภาวนาอธิษฐานนั้น พูดเรื่องนี้ในอีกแง่หนึ่ง ซึ่งมันอาจจะฉลาดกว่าขณะที่กำลังภาวนาอธิษฐานให้ไว้วางใจจิตจักรวาล Universal Mind เป็นสิ่งเดียวกับปัญญาไร้ขีดจำกัดพระเจ้าหรือพลังงานสูงสุดของจักรวาลสุดแล้วแต่ใครจะมองในแง่ใดผู้เรียบเรียงที่จะมอบแผนที่ดีที่สุดที่เหมาะกับการได้รับวัตถุประสงค์ที่อธิษฐานขอ ประสบการณ์ของผมกับการภาวนาอธิษฐานได้สอนผมว่าบ่อยครั้งเหลือเกินที่ทั้งหมดได้รับการอธิษฐานก็คือแผนการถ้าการอธิษฐานนั้นได้รับการตอบสนองมามันเป็นแผนการที่เหมาะสำหรับการได้วัตถุประสงค์ของการภาวนาอธิษฐานนั้นผ่านตัวกลางธรรมชาติและวัตถุ แผนนั้นจะต้องถูกแปลงไปเป็นการปฏิบัติที่บุคคลนั้นต้องกระทำ ผมไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับรูปแบบใดๆของการภาวนาอธิษฐานที่สามารถทำให้ได้ผลดีในจิตใจที่ถูกแต้มสีแม้จะเพียงน้อยนิดด้วยความกลัว